สวัสดีครับทุกวันนี้การติดฟิล์มมือถือก็ง่ายมากนะครับผมสั่งฟิล์มมือถือ OS Gear มาก็ได้ที่ครอบเลนส์แถมมาด้วยนะครับเป็นเซตนะตัวนี้เขาขายในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับวางขายในออนไลน์ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมตัวนี้ผมสั่งมาเพื่อที่จะติด iPhone เครื่องใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับตัวนี้เป็น iPhone 16 Pro Max นะครับเป็น Full Cover 1:1นะครับตัวนี้ก็เป็นเซตนะเป็นกล่องที่เขาทำมาเพื่อกันฝุ่นอยู่แล้วนะครับผมก็จะลองทำให้ดูเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำเองได้เลยนะครับคุณสมบัติเขาค่อนข้างดีที่เขาเขียนไว้ตัวนี้ก็เป็น Dust Free Film Cabin ด้วยนะครับก็เป็นกล่องที่เวลาเราสวม iPhone ลงไปจะไม่มีฝุ่นนะครับก็จะมาทำให้ดูเผื่อเป็นตัวอย่างหลายๆท่านถ้าอยากจะซื้อมาแล้วทำเองก็ทำได้เลยไม่ยากมีสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับเวลาผมติดฟิล์มผมมักจะมีไฟด้วยนะครับเพื่อที่จะส่องดูฝุ่นนะตัวนี้ก็เป็นโคมไฟที่ผมตั้งใจจะเปิดวางไว้ตรงนี้นะครับสามารถที่จะส่องดูฝุ่นได้ตรงนี้สังเกตดูไหมครับเขาจะมีฝุ่นโผล่มาแล้วตรงนี้นะเวลาส่องแบบนี้เนี่ยมีฝุ่นจะเห็นได้ชัดนะครับคุณก็ใช้วิธีลูบออกเอาผ้าไมโครไฟเบอร์มาลูบแบบนี้นะครับก่อนที่จะเอาเข้ากล่องกันฝุ่นนะจริงๆก็เช็ดก่อนฟิล์มตัวนี้จะมีระบบทำความสะอาดฝุ่นเองนะครับแต่ว่าคราบสกปรกอาจจะไม่ได้แนะนำว่าให้คุณใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดทำความสะอาดหน้าจอของมือถือคุณก่อนนะครับในการเริ่มต้นใช้งานก็เปิดตรงนี้ได้เลยครับเปิดแบบนี้ออกมานะครับแล้วก็เปิดกล่องจากนั้นดึงออกมานะครับซึ่งผมเคยสาธิตไปแล้ว1รอบนะครับจากนั้นก็ดึงตรงนี้ออกมาวิธีติดฟิล์มด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือด้านนี้เขาเขียนว่าเป็นด้านบนนะครับตรงนี้นะท็อปนะครับวิธีติดฟิล์มนะครับก็เอาคว่ำลงไปแบบนี้แล้วครอบลงไปบนมือถือนะครับค่อยๆใส่นะแล้วก็กดลงไปเลยนะครับสังเกตดูตรงนี้เขาจะเขียนว่า16 Pro Max นะครับโอเคลงไปแล้วลงพอดีเป๊ะเลยนะครับด้านนี้ก็ลงพอดีเช็คทุกด้านนะครับโอเคละแบบนี้พร้อมนะครับลำดับถัดไปให้คุณดึงตัวนี้เพื่อที่จะลอกออกมานะครับนี่เลยนะดึงนะครับสังเกตดูตรงนี้ออกมาแล้วนะครับมาละกดตรงกลางก่อนนะตรงกลางเราค่อยๆไล่บนล่างนะครับโอเคเนี่ยค่อยๆไล่ไปตามขอบนะครับกดตรงกลางก่อนตามนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้กำมะหยี่ตรงนี้เช็ดรอบๆนะครับดูง่ายมากๆฝั่งนี้ก็เช็ดเพื่อกดเข้าไปข้างๆโอเคลอกออกเลยก็ได้เราค่อยเก็บมุมครับค่อยๆเก็บไล่จากข้างในออกมาข้างนอกนะครับค่อยๆรีดค่อยๆไล่ฝุ่นออกมาจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับโอเคก็เสร็จแล้วครับการติดฟิล์มด้วยตัวเองนะครับง่ายมากๆแค่วางลงไปแล้วก็ลอกออกมาเท่านั้นเองแต่คุณต้องเก็บขอบนิดนึงนะบริเวณด้านขอบเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ติดคุณก็ใช้เล็บหรือนิ้วกดรีดออกแค่นั้นเองง่ายมากนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายได้นะครับซื้อกล่องแบบนี้มาก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับช่วยเราได้เยอะนะครับตอนนี้อุปกรณ์ตัวนี้ก็เรียบร้อยทำตามหน้าที่ของเขาเสร็จแล้วนะครับลำดับถัดไปติดฝาครอบเลนส์ครับเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านล่างก็แกะออกแบบนี้จากนั้นก็วางลงไปครอบทีละเม็ดนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ผ้ากำมะหยี่ที่เขาแถมมาเช็ดพร้อมกดนิดนึงก็โอเคเสร็จแล้วครับตัวเลนส์หรือว่ากล้องก็ถูกครบทั้ง3ชุดแล้วนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับสวมเคสกลับเข้าไปจะเห็นได้ว่าฟิล์มติดตรงกลางเป๊ะพอดีครับไม่คลาดเคลื่อนเลยการติดโดยกรอบหรือว่ากล่องที่เขาให้มาถือว่าเยี่ยมกว่ามนุษย์ติดเยอะเลยครับแม่นยำเป๊ะเกือบ 100% เลยนะครับถือว่าเยี่ยมมากกับการติดฟิล์มแบบนี้ราคาไม่ถึง200ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับสีส้มจะเป็นยี่ห้อ OS Green นะครับตามนี้ผมก็รู้สึกว่าติดง่ายพอๆกันนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ซึ่งร้านที่ผมซื้อเนี่ยเขาแถมกล้องด้วยนะคุณจะได้ฝาครอบกล้องมาด้วยซึ่งแนะนำว่าติดไปพร้อมกันดีกว่านะครับติดตัวฟิล์มด้านหน้าด้วยแล้วก็ฝาครอบกล้องด้วยถือว่าราคาประหยัดครับมาครบนะครับ